Hello. Hi. สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาอ่านวรรณคดีลำน้ำป.1บทที่5เรื่องเรารักเมืองไทยถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะฉันเป็นคนไทยเธอเป็นคนไทยเรารักกันไว้คนไทยเหมือนกันจะอยู่ภาคกลางภาคเหนืออีสานใต้จะอยู่ภาคไหนเราก็รักกันเรารักธงไทยรักประเทศไทยเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันมาเถิดมาร้องทำนองไทยไทยจดจำเอาไว้อย่าได้เกลียดกันรักเมืองไทยคนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทยคนไทยเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจรักชาติยิ่งใหญ่ไทยสามัคคีธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสีทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชาสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทยเรารักเพื่อนบ้านไม่รานรุกใครเมื่อยามมีภัยร่วมใจป้องกันเรารักท้องถิ่นทำกินแบ่งปันถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแลฉันเป็นคนไทยเธอเป็นคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสไม่โกรธเกลียดกันฉันยิ้มให้เธอเธอยิ้มให้ฉันคนไทยทั้งนั้นเรารักเมืองไทยจบวรรณคดีบทที่5ป.1เรารักเมืองไทยแล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ